สวัสดีครับทุกท่านคืนนี้ผมมีเรื่องราวสยองขวัญเรื่องหนึ่งที่อยากจะหยิบมาเล่าให้ฟังมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงที่เศรษฐกิจตกต่ำจนทำให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาซึ่งเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าสินเป็นชาวจังหวัดเลยที่เข้ามาในกรุงเทพเพื่อใช้แรงงานแลกเงินส่งกลับไปช่วยเหลือครอบครัวตั้งแต่อายุ18ปีเขาเริ่มอาชีพเข็นรถส่งผักในตลาดทำงานก่อสร้างรับจ้างตัดต้นไม้ถางหญ้าทำสวนรวมไปถึงขับรถ2 แถวรับจ้างประจำทางด้วยความที่สินเป็นคนไม่เลือกงานและเป็นคนเก็บหอมรอมริบทำให้หลายปีต่อมาเขาสามารถเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งแต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะเริ่มลงทุนค้าขายที่จังหวัดบ้านเกิดสินเลยตัดสินใจเก็บเงินต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งเขารวบรวมเงินได้มากพอเขาจึงนั่งรถทัวร์กลับบ้านเกิดการกลับมาของสินทำให้พ่อแม่รู้สึกดีใจเพราะขณะนั้นสินมีอายุได้28ปีเท่ากับว่าเขาจากบ้านไปนานถึง10ปีแต่จากนี้ไปเขาจะได้กลับมาอยู่ดูแลพ่อแม่พร้อมทั้งมีกิจการของตัวเองไปด้วยหลังจากสินพักจนหายเหนื่อยเขาก็ไปติดต่อขอเช่าตึกแถวตลาดแล้วก็เริ่มสั่งสินค้ามาขายปรากฏว่าร้านของสินเป็นที่นิยมมากเพราะนอกจากสินค้าจะใหม่แล้วราคาก็ยังถูกโดยเฉพาะขนมที่สินมักจะเวียนสั่งเข้าร้านเพื่อให้เด็กๆได้มาลองซื้อไปกินเย็นวันหนึ่งเป็นช่วงที่สินใกล้จะปิดร้านก็มีหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาซื้อน้ำดื่มท่าทางของเธอดูเหมือนสาวเมืองกรุงที่หลงทางมาเธอมาถามทางเข้าหมู่บ้านจริงๆสินรู้สึกแปลกใจอยู่เหมือนกันว่าเธอคนนั้นมาทำไมเพราะหมู่บ้านของเขาไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวเขาจึงวิสาสะถามว่าจะเข้าไปทำไมพอเธอบอกว่าจะเข้าไปหาตาทินกับยายนันสินก็สนใจขึ้นมาทันทีเพราะทั้งสองคนเป็นผู้ใหญ่ที่เขาเคารพมาตั้งแต่เด็กๆแถมบ้านยังอยู่ไม่ไกลกันเขาเลยอาสาจะพาไปส่งถึงที่หญิงสาวยิ้มให้แต่ก็ไม่ยอมบอกว่าตัวเองเป็นใครจนสินมาจอดมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านของตาทินกับยายนันแล้วตะโกนเรียกทั้งสองเปิดประตูออกมาแล้วทักทายจากนั้นก็เพ่งมองหญิงสาวที่ยืนอยู่แล้วทั้งหมดก็โผล่เข้ากอดกันทิ้งให้สินยังงงว่าหญิงสาวคือใครยายนันเห็นสินทำหน้างงก็เลยบอกว่านี่คือมะนาวหลานสาวคนเดียวของแกสินตะลึงเพราะไม่คิดว่าสาวสวยที่อยู่ตรงหน้าจะเป็นคนเดียวกับเด็กหญิงแก่นแก้วที่เคยปีนต้นไม้เล่นกับเขาเมื่อ20ปีก่อนแต่เธอต้องย้ายไปอยู่กับพ่อแม่ที่ภาคเหนือจากนั้นก็ไม่เคยได้ข่าวกันอีกเลยและตัวเขาเองก็ลืมเธอไปแล้วมะนาวหัวเราะเพราะคิดแล้วว่าสินคงจำเธอไม่ได้เพราะเธอเปลี่ยนไปมากแต่สินยังคงมีเขาหน้าเดิมอีกอย่างจากการพูดคุยกันทำให้เธอรู้ว่าเขาคือใครสินรู้สึกอายที่จำมะนาวไม่ได้แต่เธอก็ไม่ได้ถือสาอะไรเพราะไม่ใช่เรื่องใหญ่เช้าวันต่อมามะนาวถือถ้วยแกงมาที่บ้านสินเพราะตั้งใจมาทักทายพ่อแม่ของเขาด้วยตอนนั้นเป็นมื้อเช้าพอดีเธอก็เลยได้ร่วมวงแล้วคุยกันถึงอดีตอย่างสนุกสนานวันนั้นสินเลยไม่ไปขายของและพามะนาวไปทัวร์หมู่บ้านเมื่อมะนาวกลับมาอยู่กับตายายเธอจึงตั้งใจจะเอาความรู้ที่เรียนมาเปิดร้านเสื้อผ้าเธอเช่าร้านในตลาดแล้วเริ่มนำเสื้อผ้าที่ตัวเองออกแบบมาวางขายทั้งหน้าร้านและออนไลน์ซึ่งมันก็เป็นไปด้วยดีเวลาผ่านไปปีกว่าสินจึงได้ขอมะนาวแต่งงานซึ่งผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายเห็นด้วยงานจึงถูกจัดขึ้นมาอย่างเล็กๆเรียบง่ายมีผู้ร่วมงานเป็นคนในหมู่บ้านและเธอก็ได้ใส่เสื้อผ้าที่ออกแบบเองทั้งคู่ใช้ชีวิตด้วยกันอย่างปกติสุขมาตลอดจนกระทั่งเจอพิษเศรษฐกิจการค้าขายรายได้ลดลงแต่สินก็ยังพอขายได้ไม่กับถึงขาดทุนแต่เสื้อผ้ามะนาวแทบจะขายไม่ออกเธอรู้สึกท้อใจแต่สินก็ปลอบใจว่าไม่เป็นไรหากขายไม่ได้ก็ค่อยเลิกแล้วเปลี่ยนไปขายอย่างอื่นแทนคืนนั้นมะนาวนอนหาของขลังเพื่อมาบูชาในตอนที่สินหลับนิ้วของเธอเลื่อนไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปเจอเว็บไซต์หนึ่งที่เปิดให้เช่าของขลังหลายชนิดมีรีวิวมากมายที่การันตีความสำเร็จมะนาวรู้สึกสนใจขึ้นมาทันทีเพราะคิดว่านี่อาจเป็นทางรอดของเธอก็ได้มะนาวเลื่อนดูภาพบนหน้าจอพลางรู้สึกถอดใจกับราคาเพราะไม่มั่นใจในเรื่องผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นแล้วก็รู้สึกเสียดายเงินด้วยหากมันไม่ได้ผลเธอกำลังจะกดออกจากเว็บไซต์แต่สายตาดันมองไปเห็นตุ๊กตาที่ดูน่ารักตัวหนึ่งแม้จะดูไม่น่าเชื่อถือแต่เธอก็รีบกดดูราคา
ซึ่งมันก็เป็นที่น่าแปลกใจเพราะราคาถูกกว่าตุ๊กตาตัวอื่นเกือบครึ่งหนึ่งมะนาวตัดสินใจทักแชทไปด้วยความตื่นเต้นไม่ถึง10 นาทีร้านค้าก็ทักกลับมาให้รายละเอียดร้านค้าบอกว่าตุ๊กตาตัวนี้สามารถให้โชคลาภรวมถึงการค้าขายหากได้ผลแล้วห้ามลืมให้น้ำกับขนมเด็ดขาดหากไม่ทำตามจะเจอกับผลที่คาดไม่ถึงหลังอ่านจบมะนาวรู้สึกกลัวแต่ก็คิดเข้าข้างตัวเองว่าหากทำตามข้อตกลงคงไม่มีอะไรเธอกดโอนเงินไปยังร้านค้าแชทตอบขอบคุณและแจ้งว่าจะส่งตุ๊กตามาให้มะนาวภายในสัปดาห์นี้เธอหลับตาลงนอนอย่างสบายใจขึ้น3 วันต่อมาของที่เธอต้องการก็มาถึงมะนาวรีบแกะกล่องพัสดุออกดูตุ๊กตาที่เธอเห็นน่ารักมากจนมะนาวถึงกับยิ้มเธออ่านคำแนะนำอย่างละเอียดอีกครั้งก่อนจะนำตุ๊กตาไปตั้งบนตู้ที่เตรียมไว้และตั้งชื่อว่าต้นกล้าตอนแรกสินก็ทักท้วงแต่เขาเห็นว่ามันเป็นความสบายใจของมะนาวก็เลยไม่ค้านอะไรไม่น่าเชื่อว่าหลังจากที่มะนาวนำตุ๊กตามาได้เพียงสัปดาห์เดียวร้านเสื้อผ้าที่เหมือนจะพังไม่เป็นท่าก็กลับมาคึกคักออเดอร์ล้นมือทั้งหน้าร้านและออนไลน์จนต้องจ้างคนมาช่วยเพิ่มมะนาวไม่ลืมที่จะนำขนมกับน้ำไปให้ตามสัญญาเธอทำอย่างนั้นมาหลายเดือนจนมีเงินเป็นกอบเป็นกำแต่มีอยู่วันหนึ่งออเดอร์เยอะจนมะนาวแทบไม่ได้พักร่างกายรับไม่ไหวจนต้องเข้าโรงพยาบาลเลยไม่ได้นำของไปถวายแล้วเธอก็ลืมเรื่องนี้ไปสนิทและสิ่งที่ตามมาคือคืนนั้นมะนาวได้ยินเสียงเด็กวิ่งตลอดคืนวันรุ่งขึ้นเธอจึงแจ้งพยาบาลแต่คำตอบที่ได้คือตึกที่เธออยู่ไม่มีผู้ป่วยเด็กมะนาวรู้สึกแปลกใจแต่ก็ยังไม่ได้คิดอะไรหลังจากนั้นกิจการที่กลับมารุ่งเรืองก็เงียบลงอีกครั้งแถมครั้งนี้ยังหนักกว่าเดิมเพราะมะนาวโดนลูกค้าทางออนไลน์ยกเลิกสินค้านับ10 เจ้าเหตุการณ์นี้ทำให้เธอสูญเงินหลักหมื่นไปในพริบตาแต่มะนาวก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องตุ๊กตาเนื่องจากอยู่ในสภาวะที่กำลังเครียดเวลาผ่านไปจนเธอนึกขึ้นมาได้เธอรีบทักไปปรึกษาร้านตุ๊กตาคำตอบที่ได้คือเธอทำผิดสัญญาและไม่สามารถแก้ไขอะไรได้นอกจากจะต้องรับผลที่เกิดขึ้นในที่สุดร้านเสื้อผ้าก็ถูกปิดลงแล้วมะนาวก็กลายเป็นคนเงียบไม่พูดไม่จากับใครสินทนเห็นมะนาวเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ไหวจึงพาไปหาพระที่รู้จักท่านบอกสินว่าหากมีของแปลกอะไรในบ้านให้เอามาไว้ที่วัดท่านจะเป็นคนจัดการให้เองและมะนาวจะต้องมาอาบน้ำมนต์เป็นเวลา3 วันจากนั้นให้ทำบุญพร้อมกรวดน้ำแล้วเธอจะค่อยๆดีขึ้นไม่น่าเชื่อว่าหลังจากทำทุกอย่างตามคำของพระมะนาวค่อยๆกลับมาสดใสร่าเริงเหมือนเดิมโดยในครั้งนี้เธอเปลี่ยนมาขายอาหารตามสูตรในอินเทอร์เน็ตปรากฏว่าขายดีเป็นเทน้ำเทท่าโดยไม่ต้องพึ่งของขลังใดๆและมะนาวก็ไม่เคยคิดจะหาตัวช่วยแปลกๆอีกเลยฟังเรื่องนี้แล้วคิดยังไงกันบ้างคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับและรบกวนกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสวัสดีครับ